สวัสดีค่ะแท็บพัทราพร Customer Consultant จาก JobTop กันนะคะวันนี้เราจะมาแชร์ทิปให้ HR สามารถได้คนทันทีที่ลงประกาศโดยไม่ต้องรอ Apply Direct ด้วย AI ใหม่ล่าสุดของ Topic ค่ะหลายท่านอาจจะไม่แน่ใจว่ามันจะมีเทคนิคอะไรบ้างที่ทำได้เรามาดูกันเลยนะคะท็อปิกนี้เราใช้ AI เข้าไปอ่าน Job Post ของคุณว่ากำลังหาคนแบบไหนโดย AI จะจับชื่อตำแหน่งและคีย์เวิร์ดที่คุณใส่ไว้หน้าประกาศงานมาให้และช่วยกรองให้ตรงมากขึ้นด้วยเงินเดือนพื้นที่การทำงานวุฒิการศึกษาที่ HR ระบุไว้ค่ะ AI สามารถรู้ได้ว่าชื่อตำแหน่งและคีย์เวิร์ดแบบไหนที่คุณกำลังหาและจะมีโปรไฟล์ไหนที่ตรงบ้างก็จะพลิกขึ้นมาให้คุณดูแบบ Unlimited เลยค่ะโดย10โปรไฟล์แรกจะเป็นที่ตรงและอัปเดตขึ้นมาก่อนเป็นตัวอย่างค่ะและคำแนะนำสำหรับการใช้Topicให้ได้ผลคือ 1. เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้เริ่มดูโปรไฟล์ตั้งแต่ใบแรกเลยค่ะว่าตรงหรือไม่โดยคลิกเข้าไปดูฉบับเต็มได้เลยแบบไม่ต้องเสียเครดิตค่ะเพราะว่าเครดิตจะถูกใช้ก็ต่อเมื่อสนใจคนนี้แล้วก็อยากดูเบอร์ติดต่อเท่านั้นค่ะจากนั้นค่อยๆดูทีละใบเลยนะคะว่าตรงหรือไม่หากไม่ตรงให้แวะมาดูฝั่งด้านซ้ายก่อนว่า AI จะหาชื่อตำแหน่งและคีย์เวิร์ดอะไรเพราะส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ใส่ไว้ใน Job Post ค่ะหากไม่ตรงก็สามารถกลับไปปรับหน้าประกาศงานได้ค่ะ 2. หากพอใช้แล้วตรงใจเป๊ะสามารถดูได้เรื่อยๆเลยนะคะพอครบ10ใบแล้วก็สามารถคลิกดูต่อได้ทั้งหมดคุณจะเห็นโปรไฟล์ที่ AI เลือกมาให้แบบไม่จำกัดเลยค่ะ 3. หากสกรีนเบื้องต้นดูแล้วยังไม่ถูกใจเต็มที่เราก็เข้าสู่ขั้นตอนไฟล์จูนกันแล้วค่ะเริ่มกันเลยนะคะ 1. ชื่อตำแหน่งงานเบื้องต้นระบบจะดึงข้อมูลมาจากตำแหน่งงานที่คุณประกาศอยู่แล้วแต่หากยังไม่ตรงตามที่ต้องการสามารถแก้ไขได้โดยให้นึกว่าคุณอยากได้คนที่เคยทำตำแหน่งอะไรมาสามารถพิมพ์ชื่อตำแหน่งลงไปได้เลยค่ะ 2. คีย์เวิร์ดข้อมูลตรงนี้สำคัญมากค่ะให้นึกว่าเราอยากเจอคำไหนในเรซูเม่ไม่ว่าจะเป็นสกิลเนื้องานชื่อใบประกาศเป็นต้นค่ะสามารถใส่ได้หลายคำนะคะแล้วระบบจะเอาข้อมูลส่วนนี้ไปจับกับข้อมูลในเรซูเม่ทั้งใบแต่อย่าลืมใส่คอมมาระหว่างคำนะคะ 3. เงินเดือนในส่วนนี้เราดึงมาจากหน้าประกาศงานซึ่งปกติจะเป็นตัวเลขเงินเดือนที่เสนอให้ผู้สมัครงานแต่ในความเป็นจริงแล้วเลขตรงนี้อาจจะสามารถยืดหยุ่นได้เช่นหน้าประกาศงานเสนอเงินเดือน 20,000 ถึง 30,000 บาทแต่ในความเป็นจริงคนเงินเดือน 15,000 ก็อาจจะสนใจงานนี้หรือว่าคนที่เงินเดือนปัจจุบัน 32,000 ที่โปรไฟล์ดีคุณอาจจะยืดหยุ่นได้ดังนั้นเราสามารถปรับช่วงเงินเดือนเป็น 15,000 บาทถึง 35,000 บาทได้เพื่อให้เจอโปรไฟล์ที่เยอะขึ้นค่ะ 4. ช่วงปีประสบการณ์และอายุข้อนี้ต้องดูว่าเรายืดหยุ่นได้มากน้อยแค่ไหนบางตำแหน่งเขียนว่าต้องการประสบการณ์ 3-5 ปีแต่อยากได้อายุ 30-35 ปีซึ่งอาจจะดูไม่สอดคล้องกันดังนั้นจึงแนะนำว่าหากเน้นประสบการณ์ก็เลือกใส่เฉพาะปีประสบการณ์แต่หากเน้นอายุก็เลือกใส่เฉพาะอายุค่ะเพราะว่าอายุจะบอกได้ว่าคุณมีประสบการณ์มาแล้วประมาณกี่ปีเช่นหากอายุ 30 ปีก็จะมีประสบการณ์ 7 ปีหลังจากจบปริญญาตรีค่ะ 5. ทักษะภาษาหากต้องการคนที่ได้ภาษาเราสามารถกรองเพิ่มเติมได้เลยไม่ได้เพียงแต่ภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าภาษาอื่นก็ได้เช่นจีนญี่ปุ่นซึ่งในส่วนภาษาอังกฤษเราจะสามารถกรองระดับความชำนาญคะแนนสอบแต่ต้องโน้ตไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะใส่ไว้ให้ดังนั้นคนที่ไม่ใส่ใช่ว่าจะไม่ได้ภาษานะคะหากอยากชัดเจนจริงๆอาจจะกรองคนที่จบจากต่างประเทศหรือหลักสูตรนานาชาติได้ตรงนี้ค่ะและเคล็ดลับสุดพิเศษที่คุณอาจไม่เคยรู้คือคุณสามารถเห็นโปรไฟล์อัปเดตของผู้สมัครงานบนโซเชียลมีเดียอื่นๆได้เพียงคลิกค้นหาโปรไฟล์ที่บน Google แล้วเข้าไปดูได้เลยค่ะมาต่อกับสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะจะทำให้ได้ผู้สมัครน้อยจนเกินไปค่ะ 1. ประเภทธุรกิจข้อมูลส่วนนี้จะใช้สำหรับกรณีที่คุณต้องการผู้หางานที่มาจากธุรกิจที่เลือกเท่านั้นแต่ความเป็นจริงแล้วแนะนำว่าไม่ต้องระบุเพราะการระบุประเภทธุรกิจที่ผู้สมัครเคยทำมาจะเป็นการจำกัดให้คุณเจอผู้สมัครที่น้อยเกินไปตัวเลือกของคุณก็จะลดลงด้วยค่ะ 2. สายอาชีพถ้าชื่อตำแหน่งเราชัดเจนอยู่แล้วเช่นเซลล์เราอาจเป็นสายอาชีพไว้ไม่ต้องใส่เลยค่ะ 3. คณะในสายงานปัจจุบันหลายๆคนทำงานไม่ตรงคณะที่เรียนเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกรองในส่วนนี้เพราะอาจจะทำให้มีการจำกัดแคบจนเกินไปยกเว้นว่าเป็นตำแหน่งที่เฉพาะทางจริงๆค่ะ 4. ที่อยู่ปัจจุบันปกติแล้วเรามักจะโฟกัสพื้นที่การทำงานที่ต้องการมากกว่าเพราะหากใส่เงื่อนไขที่อยู่ปัจจุบันแล้วเป็นตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ค่อนข้างน้อยและเราอาจจะพลาดการเจอคนที่ตรงเงื่อนไขอื่นๆที่ต้องการและยินดีที่ย้ายมาอยู่ต่างที่ก็เป็นได้ค่ะ5. เข้าสู่ระบบภายในระยะเวลาที่จริงแล้วเราพบเรซูเม่ที่ตรงใจถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจแล้วอย่าง Recruitment Agency เวลาค้นหาผู้สมัครงานก็ไม่ได้ยึดติดกับร้านล็อกอินเพราะฉะนั้นหากเราไปจำกัดในส่วนนี้ก็อาจจะทำให้พลาดการเจอคนที่ตรงได้เช่นกันค่ะเคล็ดลับเหล่านี้จะทำให้คุณมีคนให้เรียกสัมภาษณ์ได้ทันทีที่ลงประกาศแบบไม่ต้องนั่งรอ Apply Direct เลยค่ะวันนี้เป็นโลกใหม่แล้วที่เราจะต้องเลือกได้เองว่าอยากได้ใครโดยไม่จำกัดเฉพาะคนที่ส่งสมัครมาเท่านั้นการนัดสัมภาษณ์ก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเรามีสคริปต์ให้ HR ได้ใช้ทันทีเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปกันนะคะ